ตอนที่9พ่อลูกตัดไม่ขาดภูสิตาเดินกลับเข้าห้องทำงานตัวเองเพื่อทำงานต่อขณะที่เธอทำงานเธอต้องการสมาธิอย่างมากในห้องทำงานจึงไม่มีของประดับอะไรมากนอกจากกระถางต้นไม้เล็กๆที่วางอยู่ข้างๆชั้นหนังสือด้านหลังโต๊ะทำงานของเธอในขณะนั้นเองเด็กน้อยที่อยู่ข้างล่างเธอทานข้าวเสร็จก็เก็บกวาดโต๊ะอาหารก่อนจะนำจานไปล้างจนหมดงานบ้านเป็นอะไรที่จ้าจ๋าชอบที่สุดถึงจะยังทำอะไรได้ไม่มากเพราะยังตัวเล็กอยู่แต่เธอก็ชอบทำเพราะคิดว่านั่นคือการแบ่งเบาภาระคุณแม่ในขณะที่จ้าจ๋ายืนเขย่งเท้าล้างจานในอ่างอยู่นั้นเธอก็ได้นึกถึงภาพวันก่อนขึ้นมาวันที่เธอทำจานแตกแล้วตกใจจนร้องไห้แต่บัวเข้ามาช่วยไว้จนโดนจานที่แตกบาดแต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวก็ไม่ร้องไห้แม้แต่นิดเดียวจ้าจ๋านึกตลกตัวเองขึ้นมาที่วันนั้นเธอร้องไห้งอแงไปเองทั้งที่ไม่ได้เจ็บเท่าบัวเลยด้วยซ้ำเธอยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อคิดถึงพี่สาวที่แสนดีคนนั้นซึ่งเปรียบเสมือนคนในครอบครัวไปแล้วเมื่อจ้าจ๋าล้างจานเสร็จเธอก็เดินไปนั่งเล่นตรงสนามหญ้าหลังบ้านที่มีสนามเด็กเล่นเล็กๆอยู่บริเวณนั้นเด็กน้อยผู้โดดเดี่ยวนั่งเล่นคนเดียวอยู่อย่างนั้นแบบเหงาหงอยเธอแปลกใจตัวเองเพราะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเธอไม่ได้เพียงแค่ต้องการเพื่อนสักคนแต่คนเดียวที่เธอต้องการที่สุดคือบัวจ้าจ๋าทนรับกับความรู้สึกนั้นไม่ไหวอีกต่อไปเธอจึงกลับเข้าบ้านไปก่อนที่จะตรงไปยังโทรศัพท์บ้านเพื่อที่จะกดเบอร์ไปหาบัวแต่ทว่าปัญหาคือเธอไม่รู้ว่าเบอร์บัวคืออะไรแต่ถึงกระนั้นเองในบ้านหลังนี้มีคนเดียวที่รู้คือคุณแม่ของเธอจ้าจ๋าจึงเดินขึ้นไปข้างบนตรงไปยังห้องทำงานของภูสิตาเด็กน้อยรวบความกล้าเพื่อเคาะประตูห้องเพราะจ้าจ๋ารู้ดีว่าเวลาภูสิตาทำงานเธอไม่ต้องการให้มีเสียงอะไรมารบกวนทั้งนั้นก๊อกก๊อกก๊อกไม่มีเสียงอะไรตอบรับเด็กน้อยหน้าประตูจึงเคาะอีกครั้งก๊อกก๊อกก๊อกคุณแม่ขาครั้งนี้เธอไม่เพียงแต่เคาะอย่างเดียวแต่ยังส่งเสียงเรียกด้วยมีอะไรลูกเสียงภูสิตาตอบกลับจากด้านในและดูหงุดหงิดนิดหน่อยเพราะปกติแล้วจ้าจ๋าจะไม่ค่อยมากวนเวลาเธอทำงานคุณแม่จ้าจ๋าไม่กล้าเคาะต่อได้แต่ส่งเสียงเรียกคุณแม่ด้วยน้ำเสียงกล้ากลัวทันใดนั้นเองภูสิตาก็เปิดประตูแง้มหน้าออกมาเล็กน้อยด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจปนหงุดหงิดนิดหน่อยเพราะปกติแล้วจ้าจ๋าจะไม่ค่อยมากวนเวลาเธอทำงานมีอะไรคะจ้าจ๋าจ้าจ๋าอยากเล่นกับพี่บัวค่ะเด็กน้อยค่อยๆเงยหน้าขึ้นพูดกับคุณแม่แบบกล้ากลัวก็แม่บอกแล้วไงคะว่าพี่บัวเขาคงไม่ว่างหรอกค่อยวันจันทร์ดีกว่านะภูสิตาพูดพร้อมกับเปิดประตูเต็มบานแต่จ้าจ๋าเด็กน้อยอ้ำอึ้งไม่กล้าพูดต่อภูสิตาเห็นท่าทางจึงคิดว่าเธอคงเหงาอยากได้เพื่อนสักคนงั้นเดี๋ยวแม่โทรให้ลุงอาทิตย์มาเล่นเป็นเพื่อนนะภูสิตาพูดพร้อมกับเดินเข้าไปในห้องทำงานเพื่อหยิบมือถือไม่เอาค่ะคุณแม่จ้าจ๋าไม่อยากเล่นกับลุงอาทิตย์จ้าจ๋าอยากเล่นกับพี่บัวเด็กน้อยรีบเดินเข้าไปคว้าแขนคุณแม่เอาไว้พร้อมกับพูดในสิ่งที่เธอไม่กล้าพูดในตอนแรกต้องเป็นพี่บัวเท่านั้นเหรอแต่แม่กลัวจะไปรบกวนเขานะสิคะมันไม่ดีรู้ไหมภูสิตาหันมาพูดด้วยท่าทางใจเย็นคุณแม่ลองโทรถามพี่บัวก่อนก็ได้นี่คะลูกสาวส่งสายตาอ้อนวอนภูสิตาคิดหนักนะคะคุณแม่เด็กน้อยส่งสายตาอ้อนวอนอีกครั้งพร้อมกับเขย่าแขนภูสิตาเบาๆหญิงสาวหันไปมองกองเอกสารบนโต๊ะเธอไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้จึงตอบตกลงไปก็ได้จ้าแต่ถ้าโทรไปแล้วพี่บัวไม่ว่างหนูจะต้องไม่งอแงนะคะได้เลยค่ะจ๋าตอบน้ำเสียงดีใจสุดๆงั้นเดี๋ยวแม่โทรหาพี่บัวแป๊บนึงหญิงสาวผู้เป็นแม่พูดก่อนจะเดินไปที่โต๊ะทำงานเพื่อหยิบมือถือโทรหาบัวในขณะที่โทรอยู่นั้นภูสิตาเปิดสปีกเกอร์โฟนเพื่อให้ลูกสาวฟังด้วย
แต่ว่าปลายสายกลับไม่มีใครรับสายเลย เธอจึงมองหน้าลูกสาวตัวน้อยที่กำลังยืนหน้าบึ้งตึงอยู่ตรงนั้นก่อนที่จะกดโทรอีกครั้งแต่ปลายสายก็ยังไม่รับสายอยู่ดีพี่บัวไม่รับสายเลยเขาน่าจะไม่ว่างหนูต้องทำตามสัญญานะคะจ๋าผู้สิตาวางโทรศัพท์ในมือลงไว้ที่เดิมก็ได้ค่ะเด็กน้อยเสียใจเล็กน้อยที่บัวไม่รับสายพูดจบเธอก็เดินออกจากห้องทันทีภูสิตาที่กำลังยืนมองลูกสาวตัวน้อยเดินออกไปจากห้องทำงานด้วยใบหน้าเหงาหงอยเธอก็รู้สึกสงสารเด็กน้อยและผิดหวังในตนเองที่ให้ในสิ่งที่จ๋าต้องการไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีจึงตัดใจไม่คิดมากและทำงานของเธอต่อไปในขณะที่หญิงสาวนั่งทำงานอยู่ได้สักพักหนึ่งจ๋าเองก็ลงไปเล่นคนเดียวข้างล่างตามปกติในขณะนั้นเองโทรศัพท์ของภูสิตาได้ดังขึ้นโชว์เบอร์โทรที่เธอกดโทรออกไปก่อนหน้านี้เธอจึงกดรับสายทันทีฮัลโหลภูสิตารับสายสวัสดีค่ะคุณภูสิตาหนูเห็นเบอร์คุณโทรเข้ามาเสียงปลายสายตอบซ้ำยังมีเสียงลมรบกวนนิดหน่อยอ๋อจ๋าน่ะน้องจ๋าทำไมหรอคะบัวตะโกนถามเสียงดังเพราะเสียงลมที่ดังแทรกเข้ามาภูสิตาอึดอัดใจที่จะพูดต่อเพราะดูเหมือนอีกคนกำลังยุ่งอยู่พี่คะจอดตรงนี้ก่อนค่ะหนูจะลงแล้วปลายสายตะโกนพูดกับคนขับรถคุณได้ยินไหมคะปลายสายถามอีกครั้งก่อนที่เสียงลมที่รบกวนอยู่ได้หายไปในเวลาต่อมาได้ยินแล้วล่ะขอโทษทีนะคะเมื่อกี้หนูอยู่บน2 แถวกำลังจะกลับหอปลายสายตอบเสียงหอบเหนื่อยงั้นฉันไม่กลัวแล้วเธอเดินทางดีๆล่ะภูสิตาตอบเธอกำลังจะกดวางสายแต่ทันใดนั้นปลายสายได้พูดแทรกขึ้นเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสรุปว่าน้องจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่าคะก็จ๋าอยากให้เธอมาเล่นด้วยน่าจะเหงาแต่ถ้าเธอไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้น่าจะอยู่ได้แล้วล่ะภูสิตาตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วงลูกสาวแต่ก็ไม่อยากจะรบกวนคนอื่นจนมากเกินไปไม่เป็นไรเลยค่ะหนูก็ว่างพอดีด้วยอีก10 นาทีหนูถึงที่นั่นนะคะบัวตอบรับด้วยความเต็มใจจริงเหรอโอเคขอบใจมากนะหญิงสาวตอบกลับด้วยความดีใจจากนั้นทั้งคู่ก็วางสายกันไปภูสิตาเมื่อคุยกับบัวเสร็จเธอก็รีบเคลียร์งานต่อส่วนบัวที่ลงจากรถ2 แถวมาก่อนแล้วเธอก็ต้องเดินไปโบกรถคันต่อไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งไม่ไกลสักเท่าไหร่10 นาทีต่อมาบัวมาถึงบ้านภูสิตาท่ามกลางบรรยากาศตอนบ่ายแสงแดดร้อนจัดเธอเหงื่อไหลพรากพลางเดินเข้าไปกดออดหน้าบ้านรอเพียงไม่กี่วินาทีเด็กน้อยก็ออกมาเปิดประตูพี่บัววอนจ๋ารีบวิ่งออกมาด้วยความดีใจก่อนจะรีบเปิดประตูน้องจ๋าหวัดดีจ้าพี่สาวยิ้มทักทายพี่บัวมาได้ไงคะจ๋าให้คุณแม่โทรไปแต่พี่บัวไม่รับสายเด็กน้อยถามขึ้นในขณะที่กำลังจูงมือบัวเข้าบ้านสงสัยตนคุณแม่โทรหาพี่น่าจะอยู่บนรถน่ะเลยไม่ได้ยินพี่เลยโทรกลับมาจ้าบัวตอบกลับพลางก้มมองจ๋าด้วยความเอ็นดูคุณแม่คะพี่บัวมาแล้วเมื่อเข้ามาในบ้านเด็กน้อยตะโกนเรียกภูสิตาจากข้างล่างชูเบาๆสิคะจ๋าเดี๋ยวโดนคุณแม่ดุอีกหรอกบัวห้ามจ๋าไว้ไม่โดนดุหรอกค่ะคุณแม่ทำงานเสร็จแล้วจ๋าตอบด้วยรอยยิ้มในความไร้เดียงสาในขณะนั้นเองภูชิตาก็ออกมาจากห้องทำงานพอดีพร้อมกับเดินลงมาจากข้างบนเจอทั้งคู่ที่กำลังยืนคุยกันอยู่กลางบ้านอ้าวบัวมาแล้วหรอตรงเวลาเลยนะหญิงสาวถามด้วยใบหน้านิ่งเฉยแต่น้ำเสียงดูแปลกใจฮ่าหนูกะเวลาไว้แล้วค่ะแล้วนั่นเอาอะไรมาด้วยน่ะภูชิตาถามเมื่อเห็นถุงในมือของอีกคนอ๋อพอดีหนูเพิ่งขายของเสร็จเลยเอาดอกบัวน้ำกะทิมาให้คุณชิมด้วยค่ะวันนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยดีที่ได้เก็บไว้บัวตอบกลับพร้อมกับยื่นถุงขนมให้แหมขายหมดขนาดนั้นคงไม่ต้องให้ฉันชิมแล้วภูชิตาแซวบัวก่อนจะหยิบขนมที่เอกคนยื่นให้มา
เฮ้เฮ้เฮ้งั้นถือว่าแทนคำขอบคุณแล้วกันนะคะ ที่คุณช่วยคิดสูตรนี้ขึ้นมา อืม เออ ว่าแต่พ่อเธอเป็นยังไงบ้าง ภูชิตาก้มลงมองขนม ก่อนที่จะนึกขึ้นได้ว่าพ่อบัวไม่สบายอยู่ อาการคงที่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น หมอกำลังดูอาการอยู่ ดอกบัวตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ ขอให้พ่อหายไวๆนะ ภูชิตาให้กำลังใจจ๋าก็ขอให้พ่อของพี่บัวแข็งแรงไวๆนะคะ เด็กน้อยพูดแทรกขึ้น ขอบคุณนะคะ น้องจ๋าเด็กดีของพี่บัว บัวพูดพร้อมกับก้มลงหยิบแก้มเด็กน้อยเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยวจ๋าคะ งั้นเราไปชิมขนมฝีมือพี่บัวกันดีกว่าเนอะ หญิงสาวผู้เป็นแม่พูดขึ้น ไปค่ะจ๋าอยากกินขนมพี่บัวแล้ว เด็กน้อยดีใจยิ้มระรื่น เมื่อพูดจบเธอก็รีบวิ่งเข้าครัวทันที ดูต่างจากเมื่อกี้เลยนะ ภูชิตาพึมพำกับตัวเองด้วยความดีใจ เมื่อเห็นลูกสาวดูท่าทางมีความสุข มาค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปใส่ถ้วยให้ บัวพูดก่อนจะเอาขนมในมือภูชิตาเข้าไปในครัวทันที ในขณะนั้นเองภูชิตาต่อไปนั่งรอทั้งคู่ที่โซฟาตรงห้องนั่งเล่น ส่วนเป็นมุมประจำของจ๋าเพื่อรอชิมขนมสูตรใหม่ฝีมือบัว ในขณะที่ภูชิตานั่งรอลูกสาวกับบัวที่โซฟาอยู่นั้น เธอดูข่าวในทีวีไปด้วย ไม่กี่นาทีทั้งคู่ก็เดินออกมาจากในครัวด้วยเสียงหัวเราะ พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เป็นไงอร่อยไหมจ๋าบัวถามจ๋าที่กำลังเดินมาด้วย อร่อยมากค่ะจ๋าไม่เคยกินแบบนี้ที่ไหนเลย เด็กน้อยตอบในขณะที่ถือถ้วยขนมหวานอยู่2 ใบ จะเหลือไว้ให้แม่ไหมนะภูชิตาที่นั่งดูทั้งสองกำลังเดินตรงเข้ามาเธอพูดแทรกขึ้นด้วยรอยยิ้มพร้อมทั้งสายตาแซวๆทันใดนั้นจ๋าที่กำลังถือถ้วยขนมหวานอยู่2 ใบก็ได้เดินเข้ามาหาหญิงสาวผู้เป็นแม่อย่างช้าๆเพราะกลัวจะทำถ้วยขนมหล่นลงกับพื้นมีสิคะนี่ของคุณแม่ค่ะเด็กน้อยยื่นถ้วยขนมให้ในขณะที่บัวเองก็กำลังเดินเข้ามาส่วนจ๋าเมื่อได้ขนมกับคุณแม่เสร็จแล้วก็เข้าไปนั่งใกล้ๆกันทันทีพี่บัวมานั่งข้างๆจ๋าสิคะเด็กน้อยพูดพร้อมกับตบที่นั่งใกล้ๆเบาๆบัวได้ยินเช่นนั้นจึงเดินเข้าไปนั่งข้างๆเด็กน้อยอย่างเงียบๆจ๋านั่งตรงกลางระหว่างบัวกับภูชิตาเมื่อเห็นว่าภูชิตากำลังตักขนมคำแรกเข้าปากบัวลุ้นสุดใจว่าคนชิมจะตอบอย่างไรเกี่ยวกับขนมของเธอจะอร่อยเหมือนที่จ๋าและคนในตลาดบอกหรือเปล่าอร่อยจริงๆด้วยสูตรนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ยไม่แปลกใจที่เธอขายหมดภูชิตาพูดในขณะที่กำลังจะตักขนมคำที่2เข้าปากในขณะที่จ๋ากำลังกดรีโมทเลื่อนช่องไปยังช่องการ์ตูนโปรดของเธอบัวได้ยินอย่างนั้นเธอก็ถึงกับถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งใจจริงๆนะคะหนูคิดว่าป้าลุงในตลาดจะยอกันเกินจริงซะอีกไม่เกินจริงเลยไม่งั้นเธอคงขายหมดเกลี้ยงหรอกภูชิตาตอบบัวอย่างจริงใจพร้อมกับตักขนมคำที่3เข้าไปต้องขอบคุณนะคะที่แนะนำให้หนูทำสูตรนี้ขึ้นมาส่วนหนึ่งก็เพราะความสามารถของเธอด้วยนะครั้งหน้าถ้วยเดียวคงไม่พอแล้วละมั้งหญิงสาวเงยหน้าขึ้นตอบในขณะที่เธอทานขนมในถ้วยหมดพอดีบัวได้ยินอย่างนั้นก็ชื่นใจเฮ้วันหลังหนูทำมาให้เยอะๆเลยค่ะเผื่อเด็กน้อยกินเก่งคนนี้ด้วยบัวพูดพร้อมกับลูบศีรษะจ๋าเบาๆด้วยความเอ็นดูใจบายดูสิจ๋าเนี่ยพอได้ดูการ์ตูนช่องโปรดก็ไม่สนใจใครละภูชิตาพูดขึ้นเมื่อมองลูกสาวตัวเองมีสมาธิจดจ่ออยู่กับจอทีวีพร้อมทั้งหัวเราะออกโนเบาๆเด็กๆก็แบบนี้แหละค่ะใช่ไหมคะจ๋าบัวพูดขึ้นในขณะที่ก้มลงถามจ๋าที่นั่งข้างๆจ๋าไม่ได้ตอบอะไรได้แต่ยิ้มพร้อมกับพยักหน้าเบาๆเพราะกำลังสนุกอยู่กับการ์ตูนโปรดของเธออ๋อแล้ววันนี้เธอว่างอยู่กับจ๋าทั้งวันไหมภูชิตาดื่มน้ำเสร็จก็ถามขึ้นทั้งวันจนถึงน้องเข้านอนเลยก็ได้ค่ะบัวยิ้มตอบอย่างจริงใจดีเลยงั้นฉันฝากจ๋าด้วยนะเดี๋ยวจะขึ้นไปทวนเอกสารสักหน่อยเมื่อกี้เรียบไม่รู้ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า
ภูชิตาตอบกลับก่อนที่จะลุกขึ้นจากโซฟาได้ค่ะเดี๋ยวหนูดูน้องให้เองคุณไปทำงานเถอะค่ะบัวตอบในขณะที่อบไหล่จ่าไปด้วยภูชิตาเห็นเช่นนั้นก็สบายใจขึ้นวันนี้จ่าคงไม่ไปกวนเธออีกเพราะได้อยู่กับคนที่อยากเล่นด้วยแล้วขอบใจเธอมากนะที่ช่วยมาเป็นธุระให้ตลอดเลยไม่เป็นไรเลยค่ะตอนที่ยังไม่เจอจ๋าป่านนี้ก็คงนอนเปลยๆอยู่ในห้องดอกบัวหัวเราะเบาๆ ถึงยังไงก็ขอบใจนะภูชิตาขอบคุณคนมีน้ำใจอีกครั้งพลางมองเธอด้วยสายตาที่รู้สึกขอบคุณจริงๆบัวมองเข้าไปในดวงตาภูชิตาลึกๆเธอจึงรู้สึกได้ว่าหญิงสาวไว้ใจเธอแค่ไหนที่ปล่อยให้เธออยู่กับลูกสาวเพียงคนเดียวเมื่อทั้งคู่จบบทสนทนาภูชิตาจึงขึ้นไปข้างบนเพื่อเช็คงานต่อทันทีส่วนบัวและจ่าก็นั่งดูการ์ตูนกันอย่างสนุกสนานพลางพูดคุยกันอย่างถูกคอในขณะนั้นเองเสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้นบัวที่กำลังนั่งดูการ์ตูนอยู่กับจ่าได้ยินจึงชะเง้อมองดูเธอเห็นเพียงภาพลางๆเท่านั้นไม่ได้เห็นชัดว่าเป็นใครเห็นแค่ว่าเป็นผู้ชายบัวจึงลุกขึ้นจากโซฟาเพื่อจะออกไปดูน้องจ่าเดี๋ยวพี่มานะคะไปดูหน้าบ้านก่อนว่าใครมาฮือไม่เอาให้คุณแม่ไปดูเองสิคะจ่าละสายตาจากการ์ตูนเรื่องโปรดก่อนจะงอแงรั้งแขนบัวไว้แบบนั้นพี่จะโดนดุเอาได้นะพี่อยู่ตรงนี้แต่ดันให้คุณแม่ลงมาเปิดประตูเองจ่ารู้ใช่ไหมเอ่ยว่าเวลาคุณแม่โมโหแล้วจะเป็นยังไงบัวพูดกับเด็กน้อยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเมื่อจ่าได้ยินเช่นนั้นเธอจึงปล่อยแขนพี่สาวทันทีด้วยเพราะกลัวว่าเสียงออดปริศนาดังกล่าวจะดังขึ้นมาอีกครั้งจนภูชิตาต้องลงมาดูเองอีกทั้งบัวอาจจะโดนดุอย่างที่บอกไว้ด้วยค่ะงั้นพี่บัวรีบไปดูนะคะจ่ากลัวคุณแม่โมโหอีกยิ่งเวลาคุณแม่ทำงานไม่ชอบให้มีเสียงดังจ้างั้นเดี๋ยวพี่มานะเมื่อบัวพูดจบเธอก็รีบออกไปดูหน้าบ้านทันทีว่าเป็นใครแต่เมื่อได้เห็นโฉมหน้าของชายผู้นั้นถึงกับตกใจเพราะไม่รู้ว่าจะเปิดประตูให้เข้ามาดีหรือไม่คุณพ่อของน้องจ่านี่คะหญิงสาวยืนนิ่งด้วยความตกใจที่เจอวินยืนอยู่หน้าประตูบ้านใช่ฉันเองนี่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงวินถามพลางเอามือเกาะที่ประตูรั้วคือหนูมาเล่นกับน้องจ๋าค่ะว่าแต่คุณมาทำไมคะฉันก็มาหาลูกนะสิเปิดประตูให้หน่อยวินพูดก่อนจะพยายามเขย่าประตูเพื่อให้บัวเปิดประตูให้เบาๆหน่อยค่ะคุณภูสิตาทำงานอยู่ข้างบนเธอพูดเสียงเบาลงเพราะกลัวหญิงสาวเจ้าของบ้านจะได้ยินงั้นก็รีบเปิดสิชายหนุ่มท่าทางเริ่มหงุดหงิดแต่ถ้าคุณภูสิตามาเห็นเข้าเธอมีท่าทีลังเลเพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาเหมือนที่โรงแรมอีกหญิงสาวจึงถอยออกจากประตู19ทันใดนั้นชายหนุ่มก็ได้เดินเข้ามาจับประตูรั้วอีกครั้งฉันไม่ได้เจอลูกมานานอย่างน้อยแค่ได้กอดลูกก็ยังดีวินพูดเสียงน่าสงสารเรียกความใจอ่อนให้หญิงสาวงั้นหนูจะเปิดประตูให้ค่ะแต่ว่าอย่านานนะคะหนูกลัวคุณภูสิตาจะลงมาเห็นซะก่อนไม่นานหรอกแค่เห็นหน้าลูกก็พอแล้ววินตอบกลับด้วยน้ำเสียงน่าสงสารบัวยืนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจเปิดประตูให้วินเข้ามาในบ้านในเวลาต่อมาขอบใจนะน้องจ๋านั่งดูการ์ตูนอยู่ที่โซฟานะคะบัวพูดขึ้นก่อนจะหลีกทางให้ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อเดินเข้าไปทันทีที่เขาเดินเข้าไปก็เห็นลูกสาวกำลังนั่งดูการ์ตูนอย่างสนุกสนานวินซึ่งถือของพรุงพรังอยู่เขาวางสิ่งของเหล่านั้นลงกับพื้นก่อนจะเดินเข้าไปหาลูกสาวด้วยใบหน้าเคล้าน้ำตาเพราะความคิดถึงคุณพ่อลูกสาวอุทานเสียงดังด้วยความแปลกไปเมื่อหันไปเห็นที่ประตูว่าคนที่มากดออดหน้าบ้านคือพ่อของเธอนั่นเองทันใดนั้นวินก็ได้เดินเข้าไปกอดลูกสาวด้วยความคิดถึงในขณะที่ดอกบัวยืนมองดูด้วยความซึ้งใจที่เห็นพ่อลูกได้เจอกันในสถานการณ์ที่ดีกว่าเจอกันครั้งก่อนคุณพ่อมาได้ยังไงคะจ่าเอ่ยถามในขณะที่วินค่อยๆคลายกอดและหันหลังไปหยิบกล่องใบหนึ่งที่วางอยู่ข้างหลังพ่อซื้อของเล่นมาให้หนูจ้ะพ่อไปดูงานต่างจังหวัดมาเดินผ่านตุ๊กตาตัวนี้เลยนึกถึงหนู
ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อยื่นตุ๊กตาที่อยู่ในกล่องให้กับลูกสาว เธอมองและยิ้มอย่างปลื้มปริ่ม ตัวนี้ให้เป็นน้องสาวของตุ๊กตาหมีถือดอกบัวนะคะ เด็กน้อยพูดอย่างร่าเริงกอดตุ๊กตาไว้แน่น น้องสาว น้องจ๋ามีอีกตัวหนึ่งอยู่บนห้องนอนค่ะ ดูคล้ายกันกับตัวนี้มากเลย บัวซึ่งยืนอยู่ข้างหลังพูดขึ้น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พี่หมีจะได้เพื่อนแล้วนะ ชายหนุ่มพูดในขณะที่ขยี้ผมนกสาวเบาๆด้วยความเอ็นดู แต่ในขณะนั้นเองทั้ง3ก็ได้ยินเสียงประตูจากห้องทำงานภูสิตา บัว ใครมาน่ะ กดออดตั้ง2 ครั้ง หญิงสาวตะโกนถามในขณะที่กำลังเดินลงมาจากชั้น2 วินได้ยินเสียงภูสิตาก็ตกใจ เขาไม่อยากเจอเธอเลย เพราะรู้ว่าต้องเกิดเรื่องอีกแน่ๆภูสิตาเกลียดเขามากจนไม่อยากให้เข้าใกล้ลูกด้วยซ้ำส่วนบัวเมื่อได้ยินเสียงภูสิตาก็ตกใจเช่นกัน ทั้ง3ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเมื่อลงมาถึงชั้น1ก็ได้พบวินที่ยืนอยู่ข้างๆลูกสาวบัวยืนอยู่ข้างหลังวินห่างออกไปเพียงเล็กน้อยนี่มันอะไรกัน คุณเข้ามาได้ยังไงวินภูสิตาถามพลางจ้องนองวินด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรนักนะหญิงสาวโกรธจัดเมื่อเห็นเขาอยู่กับลูกสาวออกมาจากลูกฉันเดี๋ยวนี้ภูสิตาพูดพร้อมกับกำมือตัวเองนั่นคุณแม่จ๋ามาหาแม่ใจเย็นก่อนคุณผมแค่ซื้อตุ๊กตามาให้ลูกเดี๋ยวก็กลับแล้วบัวพูดขึ้นพร้อมกับยื่นตุ๊กตาออกมาให้หญิงสาวดูในขณะที่จ๋ายังหลบอยู่ข้างหลังเขาตุ๊กตาบ้าบออะไรเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้นะอย่าเอามาเป็นเสนียดในบ้านฉันภูสิตาพูดก่อนจะเดินเข้าไปเพื่อคว้าตุ๊กตาที่ชายหนุ่มถืออยู่ไปทิ้งแต่ทันใดนั้นบัวที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ก็รีบเข้าไปห้ามเพราะเห็นว่าสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อภูสิตาโกรธจัดใจเย็นๆก่อนนะคะคุณหนูเป็นคนเปิดประตูให้คุณวินเข้ามาเองบัวเข้ามายืนขวางเอาไว้พร้อมกับห้ามภูสิตาให้ใจเย็นลงหญิงสาวได้ยินเช่นนั้นจึงนิ่งไปครู่หนึ่งเธอเกือบลืมไปสนิทว่ายังมีคนนอกที่อยู่ตรงนี้ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะบัวภูสิตาเริ่มเบาเสียงลงมองคนนอกด้วยสายตาผิดหวังเล็กน้อยถึงยังไงคุณวินก็เป็นพ่อของน้องจ๋าหนูว่าคุณน่าจะปล่อยให้พ่อกับลูกได้เจอกันบ้างนะคะบัวแสดงความคิดเห็นออกไปด้วยความสงสารวินแต่ทว่านั่นทำให้ภูสิตารับไม่ได้อย่างยิ่งเพราะมันทำให้เธอรู้สึกว่าบัวกำลังอยู่ข้างวินเธอไม่มีสิทธิ์มาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะบัวมันเป็นเรื่องครอบครัวฉันภูสิตาเริ่มเสียงดังอีกครั้งเธอตะคอกเสียงใส่บัวจนบัวสะดุ้งไปหนูขอโทษนะคะที่เข้ามาก้าวก่ายแต่ถ้าคุณจะโกรธก็โกรธหนูเถอะค่ะบัวพูดพร้อมกับก้มหน้าลงยอมรับผิดที่เปิดประตูให้วินเข้ามาในบ้านเด็กคนนี้พูดถูกนะตาคุณควรปล่อยให้ผมเจอลูกบ้างวินพูดแทรกขึ้นในมือถือตุ๊กตาไว้แน่นแต่ในสัญญาเราตกลงกันไว้ยังไงคุณลืมไปแล้วเหรอภูสิตาจ้องไปยังวินเธอยังโกรธจัดที่เขาไม่ทำตามข้อตกลงที่เคยให้ไว้ตอนหย่าว่าจะไม่มาเกี่ยวข้องอะไรกันอีกโดยเฉพาะเรื่องลูกผมจำได้แต่ยังไงสายเลือดเดียวกันก็ตัดกันไม่ขาดหรอกนะคุณฮูเจ้าจ๋าร้องไห้โฮออกมาในขณะที่ยังหลบอยู่หลังชายหนุ่มผู้เป็นพ่อทันใดนั้นเองเธอก็วิ่งขึ้นข้างบนไปทันทีน้องจ๋าบัวเรียกจ๋าตามหลังแต่เธอก็ไม่หยุดยังไม่แม้แต่จะหันกลับมามองบัวทำท่าจะเดินตามเด็กน้อยไปแต่คิดว่าถ้าปล่อยให้2 คนนี้อยู่กันตามลำพังคงไม่ดีแน่เพราะคุณทำให้เจ้าจ๋าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ภูสิตาพูดขึ้นจ้องหน้าชายหนุ่มนิ่งเพราะผมได้ยังไงเพราะคุณต่างหากถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีกว่านี้ลูกคงตกใจและร้องไห้แบบนี้หรอกเพราะฉันเหรอแล้วใครกันที่แอบไปกินของข้างถนนจนทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกภูสิตาโกรธจัดสุดๆเธอเริ่มหมดความอดทนบัวทนฟังเหตุการณ์นี้ไม่ไหวจึงเสนอตัวเข้าไปห้ามอีกครั้งพอสักทีเถอะค่ะคุณเห็นใจลูกกันบ้างปากบอกว่ารักลูกแต่ทำไมมายืนทะเลาะต่อหน้าเขาแบบนี้หญิงสาวตะคอกใส่ภูสิตาด้วยความลืมตัวพร้อมทั้งน้ำใสๆในดวงตาเคล้าคลอเล็กน้อยนี่มันความผิดฉันเหรอบัวเอาจริงๆนะถ้าฉันไม่ได้รู้จักกับเธอ
ไม่ปล่อยให้เธอเข้าบ้าน ผู้ชายเฮงสวยคนนี้ก็คงไม่กลับมา เธอเป็นคนพาความซวยมาให้ฉันแท้ๆผู้สิตาชิ้นยังไปหาวิน อีกทั้งยังตะคอกใส่บัวอย่างรุนแรงจนคนโดนตะคอกเริ่มมีน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว หนูพาความซวยมาให้คุณสินะ บัวจุกพูดไม่ออกคำพูดและน้ำเสียงภูสิตาทำให้เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ใช่ ด้วยความโกรธภูสิตายิ่งตอกย้ำความเจ็บแก่บัวจนเธอต้องถอยออกมา1 ก้าวงั้นหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเจอเรื่องแบบนี้ บัวพูดจบพร้อมน้ำตาอาบแก้มก่อนที่เธอจะเดินออกจากบ้านไปในเวลาต่อมาภูสิตาแม้แต่จะรั้งเธอไว้ ครั้นเมื่อคนลอกรับตาไป เธอจึงหันมาจ้องเขม็งทางวินต่อ ส่วนคุณจะไปดีๆหรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจภูสิตายื่นคำขาด เธอหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อขู่เขาโอเค ผมไปก็ได้ แต่คุณอย่าลืมนะว่ายังไงจ้าจ๋าก็ลูกผมเหมือนกัน ออกไปภูสิตาตะคอกเสียงไล่ชายหนุ่มอีกครั้ง ทันใดนั้นเองเขาก็ได้เดินออกจากบ้านภูสิตาไปทันที พร้อมกับในมือที่ยังคงถือตุ๊กตาเอาไว้ เมื่อในบ้านว่างเปล่าไม่เหลือแม้แต่เงาของใครภูสิตาซึ่งก่อนหน้านี้อัดอั้นมานาน เธอถึงกับซุดลงนั่งกับพื้นพลางร้องไห้อย่างหนัก กับเรื่องที่เพิ่งเจอมามันหนักหาเหลือเกิน ผู้ชายคนนี้จะกลับมาทำไม ฉันกับลูกกำลังมีความสุขกันอยู่แล้วแท้ๆหญิงสาวพูดกับตัวเองในใจ เมื่อนึกถึงภาพลูกสาวที่กำลังร้องไห้มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งร้องไห้ออกมามากเท่านั้น